ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง Digital Irreplaceable ครับนั่นก็คือสิ่งที่ดิจิทัลยังไม่สามารถมาแทนที่ได้นะครับสิ่งเนี้ยเป็นประเด็นที่เอกสนใจก็เพราะว่าตอนเนี้ยหลายๆอย่างมันถูกแทนที่ด้วยดิจิทัลไปเกือบหมดแล้วแต่มันก็มีสิ่งที่ดีแต่บางอย่างเราอาจจะรู้สึกขาดหายไปขออนุญาตแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับผมชื่อเอ็กซ์ครับพีรัตน์สรานุรักษ์ ทำงานอยู่ที่วิสัทออฟเลิร์นนิ่งครับเป็นสตูดิโอเล็กๆที่ออกแบบบอร์ดเกมแล้วก็สื่อการเรียนรู้ตอนนี้ก็ทำมาประมาณ7ปีแล้วครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปออกโชว์ผลงานที่บางกอกดีไซน์วีคด้วยนะครับเหตุผลที่ผมมาออกแบบบอร์ดเกมเนี่ยครับก็เพราะว่าบอร์ดเกมมันเป็นสื่อที่เหมือนกับมันไม่มีข้อจำกัดครับเราสามารถที่จะหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นมีของที่หลายๆชิ้นมาช่วยอธิบายเรื่องเดียวกันได้ มันไม่ได้อยู่ว่าเราต้องออกแบบอยู่ในหน้าจอหรือว่าในสื่อชิ้นเดียวอย่างเช่นในเกมเนี้ยมันก็ยังใช้มือมาเป็นส่วนประกอบในการเล่นได้ด้วยสู่เข้าสู่ประเด็นกันดีกว่าครับเราเอ็กเห็นว่าบอร์ดเกมครับมันมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นนะครับโดยไม่ง้อเลยว่ามันจะมีโควิดซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะคิดว่าถ้าโควิดมาบอร์ดเกมมันต้องเจ๊งแน่นอนแต่กลับไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอันนี้ก็คือประเด็นที่เอ็กมาสนใจว่าแล้วอะไรล่ะที่มันทำให้บอร์ดเกมมันเติบโตขึ้นนะครับเราอาจจะมาเห็นว่า คนที่เล่นบอร์ดมันก็ต้องเป็นคนที่เล่นบอร์ดเกมสิซึ่งคนที่เล่นบอร์ดเกมก็คือคนที่ชอบคิดสนุกการคิดต่างๆนะครับแต่ว่ากลับกันครับเอ็กกลับมองว่าการคิดเนี่ยมันโจทย์ของการคิดเหล่านี้มันไม่ใช่จุดที่ทำให้บอร์ดเกมเติบโตเพราะว่าเกมดิจิตอลมันก็สามารถมาทดแทนได้เหมือนกันนะครับกลับกันนะครับการที่เรามามีเวลากับคนใกล้ตัวนั่นแหละครับคือจุดแข็งที่ทำให้บอร์ดเกมมันเติบโตมากยิ่งขึ้นเราอาจจะเห็นว่าเทคโนโลยีมันจะทำให้คนที่อยู่ห่างกับเราเนี่ยสามารถมาคอนเน็กด้วยกันได้ แต่กลับกันครับถ้าลองคิดดูตอนนี้ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเรามีกิจกรรมที่จะทำกับคนรอบตัวที่อยู่ในที่บ้านนะครับเช่นคนที่เรารักอะไรเงี้ยยังไงได้บ้างอันนี้ก็คือส่วนที่ทำให้บอร์ดเกมมันมาเติมเต็มได้เพราะว่ามันเป็นอีกกิจกรรมทางเลือกหนึ่งที่เราจะมามี quality time ร่วมกันนะครับเราอาจได้พูดคุยกันได้เห็นว่าใครสนใจอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพักออกมาจากหน้าจอตอน work from home เนี่ยอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้เอ็กจะมาคุยเรื่อง4ประโยชน์นะครับที่บอร์ดเกมมาให้ อย่างแรกครับการเข้าใจคนอื่นนะครับบอร์ดเกมเนี่ยมันจะเป็นมีคนบอกว่าเราจะรู้จักเพื่อนได้ดียิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เล่นเกมด้วยกันซึ่งบอร์ดเกมมันทำให้เราเห็นพาเพื่อนล่ะหรือว่าคนของเราเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไม่แล้วเรามีอิสระในการเลือกนะครับเราก็จะได้เห็นแง่มุมใหม่ๆของเพื่อนได้อย่างที่สองครับบอร์ดเกมเนี่ยหลังจากที่เราเล่นจบปุ๊บเนี่ยครับเรายังต้องอยู่กับคนที่เราเล่นด้วยกันนะครับไม่เหมือนกับเกมออนไลน์ต่างเล่นแล้วแยกย้ายซึ่งจังหวะเนี้ยเมื่อเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่เราจะได้พูดคุยถึงกลยุทธ์ถึงวิธีการเล่นที่ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นรวมถึงว่าเป็นการสร้าง growth mindset ให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนที่เก่งนะครับและอันที่3ก็คือการทำงานเป็นทีมอันนี้ครับหลายๆครั้งเวลาทำงานเป็นทีมปัจจัยของการถกเถียงมันอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมการทำฟังความเห็นของเพื่อนๆตรงเนี้ยฮะ ก็คือการที่เราได้ซ้อมหรือว่าได้ทำงานเป็นทีมร่วมกันกับสถานการณ์อื่นๆนะครับมันจะช่วยทำให้เรามีความคิดที่ยืดหยุ่นมากขึ้นได้และข้อที่4ครับเกมเนี่ยมันทำบางเกมเนี่ยมันทำให้เราต้องปกปิดบทบาทต้องซ่อนตัวตนไม่ให้ใครจับพิรุษได้และอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะต้องฝึกสังเกตสิ่งที่เพื่อนๆแสดงออกมาครับว่าเป็นยังไงการฝึกจัดการกับความรู้สึกกับอารมณ์เนี่ยมันถ้าเราโดนใส่ร้ายเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับและอ่า นั่นคือสิ่งที่ทำให้บอร์ดเกมครับมันถูกวางว่ามันเป็นเครื่องมือของการเรียนรู้มันบอร์ดเกมมันอาจจะช่วยทำให้เราสร้างการเรียนรู้แบบ PBL ที่ว่าเรียกว่าการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับง่ายขึ้นและอีกด้านหนึ่งก็คือมันลดบทบาทครับระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนให้อยู่ใกล้ชิดหรือพูดคุยกันได้มากขึ้นอย่างเกม Pandemic เนี่ยครับก็จะเป็นเกมที่ถูกออกแบบมาเมื่อปี 2008 นะครับแต่ว่ามันก็จะพูดถึงเรื่องของการระบาด แต่การระบาดเนี้ยเราสามารถเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นผ่านการเล่นครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันโดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยครับเกมเนี้ยมันเป็นบอร์ดเกมมันไม่มีคอมพิวเตอร์มาช่วยประมวลผลเราเลยต้องทำความเข้าใจกติกาและวิธีการระบาดไปในตัวแล้วก็เข้าใจเนื้อหาดีขึ้นส่วนเกมปิ๊งใจเนี่ยครับก็จะเป็นเกมที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นนะครับสุดมันจะทำให้เราแป๊บนึงนะครับมันจะทำให้เรา ได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ
และนี่คือเอ็กได้ทำแบบสอบถามเกี่ยวกับประโยชน์ของบอร์ดเกมมาครับสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือว่าเอ็กพบว่าเด็กนักเรียนนักศึกษามองเห็นประโยชน์ของการเล่นบอร์ดเกมครับมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปนะครับแต่มีประเด็นเดียวครับที่เขามองว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ก็คือเรื่องการเอาบอร์ดเกมมาใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนกับกันว่าการทำให้บอร์ดเกมเป็นตัวจุดประเด็นที่เราสนใจในการค้นหาข้อมูลต่อกับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าอย่างอันนี้ครับเอ็กก็ยังอยากที่จะให้เกิดบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้เหมือนกันนะครับการเรียนการสอนที่ได้ทดลองทำมีความสนุกมีรอยยิ้มเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างบอร์ดเกมที่เอ็กได้ทำนะครับแต่ถ้าสรุปแล้วเนี่ยครับสิ่งที่ดิจิทัลมันอาจจะแทนที่ได้มันก็คือเครื่องมือที่เราจะมาใช้ในการคิดในการทำอะไรต่างๆนะครับแต่กลับกันครับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์หรือเพื่อนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดิจิทัลยังแทนที่ไม่ได้เพราะยังไงก็ตามเรายังต้องอยู่กับคนเราต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันยังไงที่เหมาะสมโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยครับดิจิทัลมันถูกเอามาใช้ในรอบตัวเรามากยิ่งขึ้นมีบางอย่างที่ถูกทำแล้วออกมาดีแต่บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราอาจจะต้องหาวิธีการปิดจุดโหว่ตรงนั้นนะครับให้ดีขึ้นสุดท้ายนี้ครับดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับเอ็กมองว่าทั้งดิจิทัลและอนาล็อกต่างมีข้อดีของตัวเองและเราต้องเลือกใช้สิ่งที่เป็นข้อดีข้อเด่นเหล่านั้นนะครับที่อีกด้านหนึ่งจะทดแทนไม่ได้มาผสมกันเพื่อมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นและไม่มีใครที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับสุดท้ายนี้ครับก็อาจจะขอถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของการเรียนรู้หรือการออกแบบบอร์ดเกมก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับ X ได้ทาง Wizard of Learning นะครับหรือถ้าใครที่ชอบในการที่จะอยากจะทำบอร์ดเกมของตัวเองก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ X ยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ